สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮบายโจชาแนลครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องของไอโจชาแนลครับเจอโจทุกวันครับ9 โมงเช้านะครับเราจะเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันครับวันนี้ครับไอโจมาอยู่ที่นี่ครับทะเลน้ำจืดครับที่สวยที่สุดในเทศบาลตำบลบ้านถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับโอ้โหหนูครับบรรยากาศข้างหลังสวยงามครับเป็นที่ประทับใจหลายๆคนครับที่เข้ามารับชมเพราะผมก็เคยนำเสนอทะเลตรงนี้เป็น1 รอบแล้ววันนี้ครับไอโจจะมานำเสนอเมนูแซ่บๆเหมือนเช่นเคยนะครับนะแต่ว่าวัตถุดิบเราเหมือนเดิมครับไอโจจะขออนุญาตนำเสนอครับจะลงไปหาวัตถุดิบข้างล่างครับไม่รู้ว่าจะหาได้อะไรครับเราหาได้อะไรเราก็ทำเมนูนั้นโอเคไหมนะไอโจจะลงไปหาเหมือนที่ครั้งก่อนที่ไปจากคลิปที่แล้วไอโจลงไปงมได้กุ้งทะเลมาครับกุ้งแม่น้ำรอบนี้ไอโจก็จะไปหาขึ้นกันหาได้อีกอย่างที่ทำเมนูนั่นแหละเนาะโอเคก่อนอื่นครับนี่ครับนี่ไอโจจะเกิดให้ฟังครับนี่ไอโจมีลูกอมวิเศษครับลูกอมวิเศษนะลูกอมวิเศษสนใจละสิคนใดอยากหนาขาวใสเหมือนไอโจนะติดตามช่วงท้ายคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นไอโจจะลงถอดชุดครับแปลงร่างครับเราต้องไปหาวัตถุดิบกันครับโอเคหมวกหมานครับใส่หมวกนี้ลงไปหาจะได้ตลอดครับเดี๋ยวติดตามด้วยโอเคดูไอโจลงเนี่ยโอ้ลมพัดเย็นดีครับหนาวแท้แหละอากาศหนาวช่วงนี้เดี๋ยวลงไปหาวัตถุดิบของเราเนาะติดตามอย่าคลาดสายตาเดี๋ยวโจต้องงูหมาก่อนตามลึกนี่ครับวัตถุดิบของเราครับโอ้โหจะเป็นงมได้ปูม้ามาครับโอ้นี่ครับ1 ตัวไว้นี่ก่อนโอ้ดิ้นอยู่เลยดิโอ้ตัวที่2แล้วดิไว้นี่ก่อนครับได้ไปตัวแล้วครับโอเคตอนนี้วัตถุดิบของเราได้มาแล้วนั่นก็คือปูม้าครับผมวันนี้ไอโจจะนำเสนอเมนูปูม้าสุดแซ่บเนาะได้เดี๋ยวมาติดตามเมนูด้วยกันโอเคโอเคครับผมนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับไอโจเอาขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดครับแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงนี่ครับปูม้าอันสดใสของเราครับสดมากมายครับโดยที่ไอโจไปแช่น้ำโซดาแล้วครับคือน้ำโซดาแล้วก็น้ำแข็งโอเคครับนี่ครับที่ได้มาเมื่อกี้นะเรามาทำการยำครับกับไอโจชาแนลนะครับนี่ครับพริกชี้ฟ้าพริกแดงกับพริกสดสีเขียวพริกแดงกับพริกเขียวครับนี่ครับน้ำกระเทียมดองครับเตรียมไว้ครับอันนี้มีแค่พริกอย่างเดียวนะครับกับกระเทียมโขลกเข้ากันครับน้ำกระเทียมดองครับเราเตรียมพร้อมไปแล้วครับเห็นไหมโอเคต่อมาครับใส่น้ำปลาครับสองทัพพีตามด้วยน้ำตาลครับชอบหวานหลายใส่หลายครับน้ำตาลอันนี้ต้องหวานจังหน่อยครับประมาณ3 ช้อนต้มแล้วก็ชูรสครับรสช้อนครึ่งคนครับผมก็เดี๋ยวน้ำตาลครับน้ำตาลละลายครับผมจะละลายโอ้โหหอมมากครับน้ำยำเราสุดยอด
เดี๋ยวโชว์ใส่ของเน่าก่อนเสร็จคนอากาศเย็นดีมากน้ำยำที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับโชว์ชิมสุดยอดเลยอะรสชาติโอ้ขาดเค็มหน่อยนึงแสดงว่าเราต้องเพิ่มน้ำตาลประมาณ3ทัพพีครับลูกโตครับเสร็จที่เรียบร้อยครับต่อมาครับนี่ครับที่สำคัญเลยครับปูเราครับที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปครับโอ้โหน่ากินมากครับเขาครับชิ้นแซ่บไหลแล้วก็ใส่พริกเกลือเทศครับกับผักชีโอเคเสร็จที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับจัดใส่จานช่วงไปเลยนะครับนี่ยำปูม้าสุดแซ่บของไอโจครับเดี๋ยวมาซิมพร้อมๆกันครับนี่ครับปูม้าสุดแซ่บของไอโจนะครับเดี๋ยวมากินพร้อมๆกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเมนูเด็ดของไอโจชาแนลนะครับนี่ครับโอ้โหยำปูม้าสุดแซ่บของไอโจครับนี่ครับนะเรามากินพร้อมกับนี่ครับนี่ลูกอมอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะเราจะมีลูกอมสุดแซ่บสุดแซ่บใช่หรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ว่าจะแซ่บแบบไหนครับมากกว่าเดี๋ยวเรามาแซ่บอันนี้เข้าก่อนนี่เดี๋ยวขอกระป๋ามาครับกินพร้อมกันไอ้โจเนาะมาเอามาแซ่บน้ำกันเปล่าไหนดูซินี่ครับแซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวมาดูกันครับเนื้อขาวๆสดๆครับผมนี่แหละครับปูม้าหวานมากหวานมากมายครับเดี๋ยวโจใส่กล่องไว้ก่อนครับนี่ครับมาแซ่บกันต่อเนื่องจะแซ่บอีหลีเด้อนี่ไว้ก่อนครับจะกินเนื้อปูแซ่บๆก่อนครับแล้วดูดจุดไปเลยครับนี่ครับปูเขาดูดจุดไปเลยนี่เขาเรียกว่าปูทะเลสดของแท้ครับจับเลยยกเลยมันมาเลยใหญ่มากเต็มปากเต็มคำนะครับกินเนื้อเน้นๆครับกล้ามเนื้อไว้เก็บตกอร่อยเหาะใช่เลยลมพัดเย็นๆครับสุดยอดครับ
บรรยากาศอาหารทะเลเราเนาะเดี๋ยวมาเขากับปลามาเลยครับกินพร้อมๆกันเอ้ยโจแซ่บหยวกหวานเล่าสุดยอดลมสุดยอดเลยลมอากาศดีครับอากาศดีมากเลยครับว่ากินแบบเผ็ดลมเย็นดีคนอยู่บ้านก็เย็นทั้งนั้นเนาะน้ำยำหลายๆหวานหวานอ่ะหวานต้วยหวานต้วยหวานต้วยเป็นภาษาอีสานคือหวานขับหวานแน่หวานโคตรหวานโพหวานแบบแซ่บๆเขาเอิ้นว่าหวานต้วยอืมเต็มคำพริกล้นมากแล้วแซ่บแดงเลยเห็นปะเครื่องหนาโจใส่บ้างผักอย่างแซ่บร้อนหน้าอ๋อ
สับหลายสับแห้งสับถูกใจยอดเป็นไงถูกปากไหมกับโจชแนลเนาะนำเสนอทุกๆความสนุกฮาเฮเพลิดเพลินบอกถึงความแซ่บ ว่าแล้วเราก็มาดูเฉลยตัวนี้ดีกว่าครับนี่ครับผมที่โจพูดถึงครับสบู่แคนดี้ซอฟครับเป็นสบู่นะครับเป็นสบู่ลูกอมครับเดี๋ยวโจแกะให้ดูครับเป็นสบู่ลูกอมนี่สบู่ลูกอมครับฟองอย่างเยอะนี่ครับแคนดี้ซอฟเป็นผลิตภัณฑ์ของนิวมีครับสบู่แคนดี้ซอฟนะไปสำหรับฟอกหน้าครับเป็นสบู่ที่ใช้สำหรับฟอกหน้าโดยเฉพาะคนที่แบบหน้าแบบบ่เกี่ยงบ่เนียนบ่ผ่องใสเนี่ยใช้สบู่ตัวนี้นะครับจะทำให้หน้าสดใสผ่องใสเป็นเงาหน้าเด็กเหมือนไอ้โจนี่แหละเห็นไหมอายุอาจจะเยอะแล้วแต่ว่าหน้าเรายังสดใสอยู่ได้เพราะว่าเราใช้สบู่แคนดี้ซอฟครับเดี๋ยวโจจะรีวิวให้ดูว่าเวลาเรามาวางหน้าทาหน้ามันจะเป็นยังไงเนาะจะไปดูกันนี่ครับสบู่แคนดี้ซอฟสโลแกนเขาคือตีฟอกนวดหน้าล้างออกเป็นไงเดี๋ยวมาดูตีฟอกคืออะไรนี่ครับตีฟอกคือนี่ครับตีฟอกตัวจะตีฟอกให้ดูเห็นไหมตีฟอกเวลาตีฟอกหมายถึงว่าเรามาทำให้ฟองนะครับเยอะๆอย่างนี้แล้วมาทาหน้าเห็นไหมหน้ามันจะเนียนมากสบู่จะแบบว่าเนียนตีฟอกครับผมนี่ตีฟอกนวดหน้าล้างออกเห็นไหมพอขัดแล้วมันจะรู้สึกขาวสะอาดครับนี่นวดหน้าหมายถึงอะไรรู้ไหมนวดหน้าก็หมายถึงเวลาที่เราใช้นวดหน้ามันจะทำให้หน้าเราแบบว่ารักษาผิวหน้าของเราอะนวดหน้าเห็นไหมอันนี้เป็นสบู่สำหรับฟอกหน้าโดยตรงเลยครับสามารถทำให้หน้าเรามันจะกระชับสดใสครับทำความสะอาดได้หมดจดนะแล้วก็ล้างออกก็คือเห็นไหมหน้าโจขาวเด้งเห็นไหมเห็นไหมพอล้างออกแล้วหน้าเราก็ยังชุ่มชื่นครับเนี่ยรู้สึกได้ว่าชุ่มชื่นคือมันไม่เหมือนหน้าปกติอะแบบเราใช้แล้วมันจะรู้สึกสะอาดสดชื่นนี่แหละครับคือสบู่คุณสมบัติของสบู่แคนดี้ซอฟราคาย่อมเยาครับ1ก้อนแค่79 บาทครับผมปกติ119 บาทนะคนที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายสั่งซื้อไปลองขายดูนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะมีโปรโมชั่นมากมายครับผมสะสมก้อนสบู่ที่เราขายไปไม่มีกำหนดนะมีทั้งทองคำ iPhone 8ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วมีเงินให้ช็อปอีก 15,000 บาทโอ้โหแล้วที่เราสะสมได้ครับจำนวนที่เราขายไปดีครับโปรโมชั่นนี้ครับบริษัทนี้ครับนิวมีแคนดี้ซอฟสบู่ลูกอมมีแบรนด์นี้แบรนด์เดียวเท่านั้นครับใช้ดีครับไอโจการันตีให้หน้าเด้งเหมือนไอโจหน้าเด็กโอเคข้อมูลการติดต่อไอโจวางลิงก์ไว้ใต้คลิปครับแล้วก็ข้างหลังคลิปครับแล้วก็ข้อมูลใต้คลิปครับโอเคสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่คุณฟ้าเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ไอโจฝากไว้ซ้ำนี้ละไม่มีอะไรแล้วโอเคบายบายฝากติดตามนะครับไอโจชาแนลเนาะ